This is the Standard Podcast. Eye-opening for your ears. The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast What's your secret ผมเชื่อว่านักธุรกิจหลายคนนะครับคงเคยได้ยินโมเดลธุรกิจอย่างหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นในระยะหลังๆนะครับก็คือคำว่า subscription model บางคนก็ภาษาไทยก็อาจจะใช้คำว่าเช่าใช้นะครับหรือว่าเช่าซื้อรายเดือนบางคนใช้ระบบบอกรับสมาชิกก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้ชื่อว่าอะไรแต่ว่าคำว่า subscription model เนี่ยเป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมในช่วงหลังๆมากนะครับด้วยเหตุผลหลายประการตั้งแต่พฤติกรรมผู้บริโภคเองนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับไม่อยากจะซื้ออะไรเป็นของชิ้นใหญ่ๆหรือซื้ออะไรเป็นของตัวเองบริษัทเองก็รู้สึกว่ามันเป็นการใช้ต้นทุนเยอะจนเกินไปนะครับก็อาจจะอยากใช้ระบบแบบเช่าซื้อไปก่อนนะฮะตัวพวกเราเองก็ได้ใกล้ชิดนะครับผู้บริโภคก็ใช้เยอะมากเลยจริงๆ subscription มันคืออะไรแล้วมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับถ้าเราจะสร้างโมเดลธุรกิจแบบ subscription เนี่ยกลยุทธ์มีรายละเอียดยังไงบ้างแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับถ้าเราเป็นผู้ประกอบการที่อยากจะใช้ subscription ทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ใช่แค่ฝั่งที่อยากสร้างโมเดลธุรกิจอย่างเดียวนะครับแต่เราเป็นผู้ใช้เองด้วยเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไรเดี๋ยวผมลองมาเล่าให้ฟังกันดูนะครับเริ่มต้นที่พาร์ทแรกก่อนครับว่า subscription model เนี่ยมันคืออะไรเอาเล่าอย่างง่ายที่สุดนะครับมันก็คือ business model หนึ่งนะครับโมเดลทางธุรกิจที่เกิดจากการสร้างความสัมพันธ์ซื้อขายขีดเส้นใต้ตรงนี้ครับระยะยาวกับลูกค้าอยู่กันแบบยาวๆโดยหัวใจสำคัญครับลูกค้าต้องจ่ายเงินต่อเนื่องเป็นรายเดือนหรือรายปีหรือแล้วแต่นะครับแต่ละเจ้าอาจจะมีรายที่แตกต่างกันออกไปเพื่อแลกกับสินค้าหรือบริการที่ตอบโจทย์ตามความต้องการพูดง่ายๆแทนที่เราจะซื้อเป็นโปรดักต์เป็นชิ้นๆเซอร์วิสเป็นครั้งๆนะครับครั้งนี้คือเราจ่ายยาวๆเลยซึ่งแน่นอนราคาที่เราจ่ายในแต่ละเดือนหรือว่าในแต่ละปีเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าซื้อของชิ้นใหญ่ทีเดียวและเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ได้รับความนิยมอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วตอนต้นแล้วก็ในฐานะของผู้ประกอบการเองเนี่ยที่ทำโมเดลนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีข้อดีนะครับคือเขาก็จะมีรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนการขายเป็นชิ้นๆใหญ่ๆแต่ว่ามันเป็นระยะยาวมากกว่าคาดเดาได้วางแผนธุรกิจวางแผนกลยุทธ์ต่างๆได้ถ้าหลายท่านยังงงอยู่นะครับผมว่าใกล้ตัวที่สุดเชื่อว่าทุกท่านหรือว่าเกือบทุกท่านน่าจะมีนะฮะก็คือ Netflix ครับเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งระดับโลกนะครับอันนี้มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลายคอนเทนต์ทั้งแบบออริจินัลหรือว่าซื้อลิขสิทธิ์ที่ครอบคลุมความสนใจทุกกลุ่มนะครับจริงๆนอกเหนือจาก Netflix เนี่ยก็ยังมีอื่นๆนะครับที่เป็นวิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ Apple TV เองก็ตามทีหรือเจ้าอื่นๆนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าคนนี้พอเป็นเจ้าตลาดเนาะตอนนี้ Disney ก็เข้ามาแล้วเหมือนกันก็แทนที่เราจะต้องไปเช่าวิดีโอเหมือนแต่ก่อนนะครับเช่า CD หรือว่าซื้อหนังมาเป็นเรื่องๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูกี่เรื่องก็ได้นะเป็นล้านๆเรื่องเลยแต่ว่ามีเงื่อนไขคือจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะฮะหรือว่าอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ผมว่าหลายคนก็คงใช้เหมือนกันก็คือเรื่องของเพลงนะครับก็คือ Spotify เป็นแพลตฟอร์มเพลงพอดแคสต์สื่อเสียงต่างๆซึ่งเขาก็เก่งมากเนาะในการทำ Daily Mix ให้กับเรามี AI คัดสรรเพลงใหม่ๆให้ตรงกับรสนิยมของเราหรือว่าแพลตฟอร์มเพลงอื่นๆผมว่าหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับหรือถ้าในมุมของสื่อเองนะครับอย่างผมเองเนี่ยโมเดลที่ได้รับการยกย่องมากระดับโลกอย่างเช่นจากThe New York Times นะครับคือการมันคล้ายๆกับการบอกรับสมาชิกหนังสือพิมพ์ในยุคเก่านะครับแต่ว่าอันนี้จะมีความแตกต่างคือคุณจะอ่านย้อนหลังเท่าไหร่ก็ได้อ่านกี่ชิ้นก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่สมัครสมาชิกเนี่ยคุณอาจจะอ่านได้แค่ประมาณ10ชิ้นต่อเดือนก็ว่ากันไปนะครับอาจจะลิมิตเอาไว้จริงๆหลายเจ้าก็ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น Bloomberg เองจะเป็นNikkei Asian Review เองอะไรต่างๆเนี่ยในฐานะสื่อเนี่ยเขามองเลยว่าsubscription model เนี่ยเป็นเหมือนทางรอดด้วยซ้ำซึ่งก็มีคนถามผมเยอะว่า The Standard มองยังไงกับเรื่องนี้ประเทศไทยมองยังไงกับเรื่องนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงจะแสดงความคิดเห็นไปแต่ว่านี่มันเป็นโมเดลหนึ่งที่แทบจะเป็นทางรอดเลยนะฮะของสื่อสิ่งพิมพ์ยุคเก่าซึ่ง The New York Times เนี่ยทำได้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับหรือว่าถ้ามองไปแบบโมเดลอื่นๆที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับอย่าง Roche ก็มีเหมือนกันครับอย่าง Porsche หรือ Porsche เนี่ยนะฮะแบรนด์รถยนต์หรูเนี่ยเขาก็เห็นอินไซต์แหละว่าผมว่ามันก็เป็นรถในฝันของผู้ชายหลายคนนะครับหรือผู้หญิงเองก็ตามทีเนาะอยากขับรถสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ซุปเปอร์คาร์แบบนี้แต่ว่าโอ้โหจะซื้อทีคันหนึ่งมันก็หลายล้านเนาะแล้วก็ยังมีค่าซ่อมบำรุงอีกค่าเซอร์วิสต่างๆ
เอางี้ไหมเราเป็น subscription model เลยซึ่งมันไม่เหมือนกับการเช่ารถนะครับคนละอย่างกันนะฮะเพราะว่า subscription model ของ Porsche เนี่ยเขาคือเราเลือกราคาที่พร้อมจ่ายได้เช่นประมาณ 60,000 บาท 2,000 เหรียญต่อเดือนหรือว่าอาจจะประมาณ 90,000 บาทนะครับ3,000 เหรียญต่อเดือนเนี่ยแล้วเราก็แลกกับการได้รถรุ่นต่างๆมาขับตามราคาที่เลือกจ่ายซึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่ามีแบรนด์หลายแบรนด์เริ่มทำแล้วเหมือนกันรถยนต์ญี่ปุ่นก็มีทำแล้วเหมือนกันมันจะเป็นลักษณะแบบที่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนรุ่นบางทีก็อาจจะได้เหมือนกันสมมติเราจ่ายราคาสูงพอเราเบื่อรุ่น A และเราขอเดือนหน้าเปลี่ยนเป็นรุ่น B รุ่น C ก็ได้เหมือนกันซึ่งผมถึงบอกมันถึงไม่เหมือนการเช่ารถซะทีเดียว subscription model มันก็เลยมีความโดดเด่นตรงนี้คือตอบโจทย์ทั้งสองฝั่งนะฮะข้อดีอย่างที่สุดก็คือบริษัทเนี่ยสามารถคาดการรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องได้ดีกว่าการขายสินค้าและบริการเป็นรายครั้งนะครับทำให้ธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเดิมเนี่ยต้องทุ่มเทมากๆเลยกับการที่ต้องรักษาฐานลูกค้ากลุ่มเดิมนะครับแล้วก็สร้างกลยุทธ์ต่างๆซึ่งอันเนี้ยปกติแล้วก็จะเขามาจะรีเทิร์นก็จะมาซื้อซ้ำได้เนี่ยมันยากมากนะครับแต่อันนี้จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะฮะคือทำยังไงก็ได้ให้เขามาสมัครกับเราแล้วเขาไม่ยกเลิก subscription ของเราเท่านั้นเองในขณะเดียวกันอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้บริโภคเองหรือในลักษณะธุรกิจแบบ B2B เองก็ตามทีเนี่ยซึ่งก็มีหลายธุรกิจที่เขาทำกันแบบนี้เหมือนกันเนี่ยมันก็เหมือนเราไม่ต้องไปพะวงกับการบางคนใช้คำว่าค่าเสื่อมด้วยเนาะบางทีเรื่องพวกนี้หรือว่าการที่ต้องลงไปลงทุนอะไรซื้ออาจจะเป็นปรินเตอร์เครื่องใหญ่ๆซื้อ IT infrastructure ต่างๆมาแล้วปรากฏว่าใช้ไปปี2ปีนะครับเราอาจจะอยากเปลี่ยนรุ่นแล้วมันตกรุ่นแล้วอะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับจะมีความเป็นประโยชน์มากกว่านะครับเพราะมันสามารถทำให้เรายืดหยุ่นมากกว่าได้อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มมองโมเดลนี้มากขึ้นนะครับแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าการที่จะทำsubscription model business เนี่ยให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันอาศัยหลายปัจจัยมากนะครับตั้งแต่ต้องทำให้มีจำนวน user ที่มากพอเพราะอย่าลืมว่าเขาจ่ายจำนวนเงินนะครับที่มันลดลงกว่าซื้อเป็นชิ้นๆเพราะฉะนั้นมันต้องมี user ที่มากพอทำให้ธุรกิจเนี่ยขับเคลื่อนไปได้มีเงินหมุนเข้ามาได้ซึ่งอันนั้นเป็นโจทย์ที่ยากมากนะฮะเพราะว่าคุณต้องสร้างสินค้าที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของผู้บริโภคต้องตั้งราคาการตั้งราคานี่ถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับคุณตั้งผิดเนี่ยไม่ว่าโมเดลคุณจะดีแค่ไหนเนี่ยคุณอาจจะเจ๊งได้เลยการทำมาร์เก็ตติ้งนะครับการทำการตลาดหรือว่าการสร้าง experience ต่างๆประสบการณ์ที่สะดวกสบายแล้วก็ต้องไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาเทคโนโลยีให้ตรงกับความต้องการนะครับตรงกับพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายจริงๆมันมีอีกวิธีคิดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าผมก็เคยสนใจเรื่องโมเดลนี้แล้วผมก็ลองไปเสิร์ชหามาอาจจะมาเล่าให้ฟังเป็นคร่าวๆนะครับว่าจริงๆแล้วธุรกิจของเราเนี่ยมันเหมาะกับsubscription model หรือเปล่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าบางธุรกิจก็ไม่เหมาะนะฮะไม่เหมาะจริงๆที่จะใช้โมเดลแบบนี้นะครับเขามีเช็คลิสต์คร่าวๆมาผมลองเอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามันมีเช็คลิสต์อะไรบ้างที่คิดว่าธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยมันเหมาะหรือเปล่านะครับข้อแรกครับผลิตภัณฑ์ของคุณบริการของคุณเนี่ยมันจะมี value นะครับเมื่อคุณยื่นข้อเสนอแบบที่เป็น ongoing คือระยะยาวมากกว่าแค่ซื้อเป็นครั้งหรือไม่นะฮะผมยกตัวอย่างเช่นคุณเปิดร้านอาหารแล้วคุณมีบัตรสมาชิกให้กินเท่าไหร่ก็ได้ในต่อครั้งต่อเดือนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นคนทำกันนะเพราะมันไม่คุ้มฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดซื้อไปแล้วระบบบอกรับสมาชิกเนี่ยมันราคามันถูกแล้วเขาเข้ามากินบ่อยกินได้ทุกวันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่คุ้มเป็นครั้งอาจจะได้รายได้เยอะกว่าอันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นแต่ก็อาจจะมีบางร้านที่ทำได้นะครับจะมีบางร้านที่ทำได้เหมือนกันนะครับอันที่2ครับเขาเรียกว่าคำว่า front end capital ที่จะลงทุนไปใน customer procurement คือต้องบอกว่าการที่คุณจะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยคุณต้องมีต้นทุนในการพัฒนาสินค้าของคุณผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับที่จะตอบโจทย์กับ customer ตลอดเวลาคือการจัดซื้อจัดจ้างของคุณเนี่ยมันจะต้องมีระบบที่ดีมากๆนะครับแล้วก็กล้าที่จะลงทุนในเรื่องนี้เพราะอย่าลืมครับว่าเขายกเลิกสมาชิกของคุณ subscription เนี่ยได้ตลอดเวลาฉะนั้นคุณต้องกล้าที่จะมีเงินลงทุนในตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับข้อที่3ครับเขาบอกว่า Product ของคุณเนี่ยมันจะลดความน่าสนใจลงไปหรือไม่นะครับถ้าเกิดระยะเวลามันผ่านไปสมมุติว่าคุณทำเนี่ยอย่าง Netflix เองเนี่ยหนังเขามันต้องอัปเดตตลอดมีออริจินอลใหม่ๆตลอดนะครับก็ต้องทำมาร์เก็ตติ้งใหม่ๆตลอดมันถึงจะดึงดูดความสนใจไว้ได้ถูกไหมถ้าคุณไม่มีตรงนี้เนี่ยผมว่าคนก็รู้สึกว่าฉันก็ซื้อเป็นครั้งๆไปดีกว่ามันก็ย้อนกลับไปเหมือนที่ผมบอกพวกสินค้าที่เป็นลักษณะไม่คงทนนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยแฟชั่นอาหารเขาก็เลยไม่ค่อยใช้ลักษณะนี้กันเพราะว่ามันแตกต่างหลากหลายมากแล้วก็รสนิยมความต้องการของคนความสนใจของคนมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาถ้าคุณไม่สามารถเนี่ยรักษาตรงนี้ไว้ได้เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่เหมาะนะครับซึ่งก็มาที่ข้อที่4นะครับ
เขาพูดถึง vendors เลย vendor เพราะอย่าลืมว่า subscription model บางทีคุณต้องมี vendors ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่น Spotify เองเนี่ยถ้า vendor ในมุมมองของเขาก็คือศิลปินต่างๆนะที่มาทำเพลงทำอะไรเพราะเขาไม่ได้เป็นคนทำเพลงเองแม้ว่าจะเป็นคนสนับสนุนเองบ้างก็ตามทีเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับหรือมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนถ้ามันมีเยอะเพียงพอนะครับก็แสดงว่าคนรู้สึกว่ามันเหมือนบุฟเฟ่ครับซื้อแล้วมันคุ้มนะครับดูกี่เรื่องก็ได้ฟังกี่เพลงก็ได้หรือใช้เซอร์วิสอะไรก็ได้อันนี้เป็นเช็คลิสต์คร่าวๆที่ลองเอาไปคิดต่อได้นะครับมาถึงสิ่งที่สมมติคุณลองเช็คแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทดลองดูนะครับคิดว่ามันเริ่มน่าสนใจแล้วว่างั้นเราลองโมเดลแบบนี้ดูไหมนะฮะมันมีกลยุทธ์อยู่เหมือนกันว่าวิธีการทำให้ subscription model ของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ก่อนอื่นจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับเมื่อประกอบรายปัจจัยเข้าไปที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างระหว่างผู้ที่เป็นผู้นำนะครับหรือ leader หรือผู้ทิ้งท้ายนะครับหรือ struggler คนที่อยู่ข้างหลังนั่นเองในธุรกิจประเภทนี้นะครับเขาบอกว่า leader เนี่ยจะเป็นคนที่สามารถที่จะยื่นข้อเสนอนะครับออกแบบข้อเสนอที่ถูกต้องเนี่ยให้กับ customer ที่เขาจะจ่ายเงินให้คุณ forever นะฮะขีดเส้นใต้คำว่า forever ครับอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นว่ามันคือคำว่าระยะยาว subscription model คือการกินยาวๆครับไม่ได้เป็นครั้งคราวเพราะฉะนั้นยิ่งเขาอยู่กับเรายาวเท่าไหร่ก็แสดงว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำมากขึ้นเท่านั้นนะครับฉะนั้นเรื่องของperiod ที่เขาอยู่กับเราเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญมาก leader ครับนอกเหนือจากการทำให้เขาจ่ายเงินกับเราได้ตลอดเวลานะต้อง identify the right metrics นะครับสามารถที่จะบอกได้ว่าข้อบ่งชี้ไหนที่ customer ของเราจะยกเลิกการบอกรับสมาชิกหรือยกเลิกที่จะเป็น member ต่อหรือเขาจะมี engagement กับเราต่อไปอะไรคือตัวแปรสำคัญอะไรคือตัวชี้วัดนะครับว่าเขาจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเราจะบอกรับอะไรซึ่งมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วด้วยนะครับอันเนี้ยเราต้อง identify ให้ถูกถ้าเกิดเราไม่สามารถ identify ถูกเนี่ยเราก็อาจจะพัฒนา product เราผิดแล้วเขาก็อาจจะยกเลิกนะครับเรื่องของ subscription model ได้ง่ายมากขึ้นนะครับหรือว่าในแง่ของการสามารถที่คุณจะ build long term relationship ได้นะฮะก็คือคุณสามารถสร้างความสัมพันธ์เพราะเราอยู่กันยาวๆเนาะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมากกับลูกค้าให้ได้มีประสบการณ์ที่ดีตลอดเวลานะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายอันนี้ผมชอบมากครับว่า leader เนี่ยเขาจะ love member more than product ครับคือมากกว่า product เนี่ยเขาต้องรัก member มากกว่านั่นหมายความว่าเขาจะต้องห่วงใยมากเรื่อง personalization เรื่องของ curation หัวใจคือคำว่า personalization ครับใคร personalize ได้ดีกว่าก็มีโอกาสที่สามารถที่จะตอบโจทย์นี้ได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างว่าเขาทำกันยังไงแล้วเจ้าที่ประสบความสำเร็จนี่คืออะไรแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นผู้ที่ตามหลังในตลาดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็จะแค่ต้องการแค่ recurring revenue คือมองแค่ตัวรายได้ที่จะ recurring เป็นหลักคือโฟกัสผิดจุดไปโฟกัสที่อยากได้รายได้เข้ามานะครับหรือว่าการที่เราให้เมมเบอร์ของเราเนี่ยเป็นคนที่กำหนดทิศทางของ business เรามากจนเกินไปนะครับคือไม่ได้เอาทิศทางของบริษัทของเราเป็นตัวตั้งนะครับคืออย่างเมื่อกี้ที่พูดตอนต้นใช่เราต้อง love member นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตามใจเขาทั้งหมดหลายอย่างในโมเดลธุรกิจมันก็ต้องออกแบบมาที่มันเป็นเหตุเป็นผลกันด้วยนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่าหลายครั้งเนี่ยเรามัวแต่คาดหวังกับวอลลุ่มมากจนเกินไปจนทำให้ระบบมันเสียนะครับซึ่งจริงๆมันก็มีคำหนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินครับคำว่าฟรีเมียมนะฟรีเมียมก็คือเอามาจากฟรีเนาะบวกกับพรีเมียมนั่นแหละครับคือคุณสามารถที่จะเข้ามาใช้ได้แบบฟรีๆแต่เขาอาจจะลิมิตเอาไว้เช่นเขาอาจจะมีโฆษณาขั้นเขาอาจจะมีการเข้าถึงอะไรต่างๆที่ไม่ครบนะฮะซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสผิดจุดคืออยากได้วอลลุ่มมากๆอย่างเดียวแต่ว่าไอ้ฟรีเมียมเนี่ยเขาไม่ได้สามารถเปลี่ยนตัวเองมาเป็นสมาชิกแบบพรีเมียมกับเราให้ที่สามารถจ่ายตังค์กับเราว่างั้นเถอะเนี่ยก็ทำให้โมเดลธุรกิจเราอาจจะไม่ยั่งยืนแล้วอาจจะเป็นคนที่ตามหลังได้เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยผมว่าหัวใจสำคัญมันคือ value นะที่เราสร้างให้กับลูกค้าของเราที่เข้ามาใช้บริการด้วยนะครับอันนี้คือความแตกต่างระหว่างผู้ตามนะครับกับผู้นำมาถึงเรื่องของกลยุทธ์การสร้าง subscription model ให้ประสบความสำเร็จครับว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งมันมีหลักๆเนี่ยที่ลองรวบรวมมานะครับมีประมาณ 3-4 ข้อด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมไปทีละข้อก่อนว่าจาก case study ต่างๆที่เขาทำแล้วเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างนะครับข้อที่1ครับมาข้อแรกเลยจริงๆอันนี้ไม่ใช่แค่ subscription model นะครับทุกโมเดลก็สำคัญนะแต่ว่าอันนี้สำคัญมากๆสำหรับโมเดลที่พึ่งพานะครับความสัมพันธ์ระยะยาวแบบนี้นั่นก็คือใส่ใจเรื่องของ customer centric คือเรื่องนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะครับต้องโฟกัสไปที่ความต้องการของลูกค้า
แล้วก็ใช้คำว่าต้องเป็นกลยุทธ์ customer centric เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในทุกกระบวนการคือทุกกระบวนการในบริษัทของคุณเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนก็ตามเนี่ยจะต้องนึกถึง customer centric ตลอดเวลาให้ได้ใครครับประสบความสำเร็จที่สุดในเรื่องนี้ครับก็ต้องยกให้กับ Netflix นะครับที่เขาทำได้ดีมากในเรื่องนี้หลายคนก็คงจะติดนะฮะเพราะว่าไม่ใช่แค่ข้างในเนี่ยมันมีหนังที่ดีอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แค่การที่ทำออริจินอลอย่างเดียวแต่มันมีระบบ recommendation นะครับที่ตรงกับความต้องการของเรา personalize ตรงกับเราซึ่งต้องบอกว่าเขาค่อนข้างทำละเอียดมากๆนะครับละเอียดยังไงฮะเขาบอกว่า Netflix เนี่ยจริงจังมากนะครับกับการเก็บ Data หรือว่าเรื่องของ Customer Experience ประสบการณ์ของผู้ใช้ถึงขั้นที่ว่าช่วงต้นศตวรรษ 2000 นะครับ Netflix เนี่ยได้จัดการแข่งขันเพื่อค้นหาพาร์ทเนอร์ที่สามารถสร้าง Collective Filtering Algorithm ที่ดีที่สุด Collective Filtering Algorithm ก็คือ Algorithm ในการคาดการณ์การให้คะแนนภาพยนตร์ของ User จากการให้คะแนนครั้งก่อนหน้าก็คือสามารถที่สมมุติเราชอบหนังเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับแล้วอัลกอริทึมสามารถรู้ได้ว่าเรื่องต่อไปคุณน่าจะชอบเรื่องอะไรนะครับเขาถึงขั้นว่าจัดการแข่งขันเลยนะให้หาพาร์ทเนอร์ที่เก่งด้านนี้มาให้ได้นะครับโดยที่เสนอเงินรางวัลตอบแทนสูงถึง$1 ล้านนะครับหรือประมาณ30 ล้านบาทและนั่นแหละครับก็กลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาชนะขาดวิดีโอสตรีมมิ่งแทบจะทุกเจ้าในช่วงเวลานั้นซึ่งตอนนี้ก็มีคนพยายามแข่งนะตอนนั้นก็ชนะขาดเลยนะครับคือการมีสุดยอดอัลกอริทึมมาช่วยเพิ่มประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมให้กับ user นะครับก็ยกตัวอย่างเช่น recommendation system นะครับการแนะนำตัวเลือกหนังมันน่าสนใจไงเขาบอกว่าระบบหลังบ้านเนี่ยจะบันทึกข้อมูลพฤติกรรมของ user นะครับลองคิดภาพตามนะครับว่าทุกคืนที่คุณดูก่อนนอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเภทคอนเทนต์ที่คุณเลือกชมนะครับระยะเวลาที่คุณใช้งาน Netflix ต่อวันนะฮะอุปกรณ์ที่คุณใช้ channel ไหนนะฮะแพลตฟอร์มไหนลำดับการชมคอนเทนต์ครับก่อนหลังโอ้โหลึกมากนะระยะเวลาที่ทำให้เกิดพฤติกรรมการดูที่มากกว่าปกติหรือว่า binge watching ก็คือดูทีเดียวแบบโอ้โหไม่หลับไม่นอนกันนะครับ 4-5 ชั่วโมงหรือวันเสาร์อาทิตย์ไม่ทำอะไรเลยนะครับสั่งอาหาร food delivery มาแล้วก็ดูกันยาวๆมัน track ได้ถึงตรงนั้นหรือดูด้วยครับว่าจุดที่ทำให้คุณเบื่อและเลิกดูคอนเทนต์นั้นๆระยะเวลาหรือพฤติกรรมที่ลูกค้าใช้ในการค้นหาหรือเลื่อนดูรายการตัวเลือกต่างๆนะครับคือเวลาคุณเลือกจะแอดเข้า playlist จะทำอะไรเนี่ยมันดูได้หมดหรือทุกๆการกด pause และ play โอ้โหอันนี้ลึกไปกันใหญ่นะกด pause และ play ก็รู้ด้วยนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่เก็บ data มาได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาวิเคราะห์เพื่อสร้าง recommendation ให้ตรงใจลูกค้ามากที่สุดซึ่งแต่ละคนก็จะมี recommendation นะครับที่แตกต่างกันออกไปเนาะในแต่ละคนเวลาเปิดหน้าโฮมอีกเรื่องนึงซึ่งอันนี้ผมเคยรู้มาสักระยะหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะละเอียดขนาดนี้เหมือนกันครับคือคำว่า personalized thumbnails คือคุณอาจจะเคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเลื่อนชมคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยหาหนังหรือว่าซีรีส์ที่เราอยากดูเนี่ยไอ้ thumbnail หรือภาพปกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะมันจะไม่เหมือนกันบางครั้งเนี่ยก็เป็นรูปนักแสดงเนาะบางครั้งก็เป็นซีนในภาพยนตร์ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเกิดจากระบบที่เขาคิดมาอย่างดีเป็น Data มาอย่างดีเขาได้เริ่มทำวิจัยตั้งแต่ต้นปี 2014 ครับแล้วก็พบว่าthumbnail เนี่ยหรือปกเนี่ยมีผลอย่างยิ่งต่อการกดเลือกชมและยังเพิ่มความสนใจในการค้นหาคอนเทนต์ประเภทต่างๆมากถึง 82% แล้วเขาก็ไปค้นพบอินไซต์ที่น่าสนใจครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเลือกนะครับดูคอนเทนต์เนี่ยจากรูป2ประเภททุกท่านเป็นเหมือนกันไหมครับผมอ่านดูผมว่าผมก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือเราประเภทแรกคือคนที่เลือกจากนักแสดงที่ตนเองชื่นชอบก็เราชอบกงยูใช่ไหมฮะเราชอบแบรดพิตต์เห็นนักแสดงที่เราชื่นชอบเราก็คลิกเลยเพราะฉะนั้น Netflix ก็พยายามจะนำเสนอรูปที่เป็นนักแสดงเด่นๆขึ้นตำแนวให้เห็นชัดๆกับคนอีกประเภทหนึ่งครับคือคนที่เลือกจากประเภทหนังที่ตนเองชื่นชอบนะครับเพราะฉะนั้น Netflix เนี่ยก็จะเสนอรูปที่สื่อถึงซีนที่ใกล้เคียงกับประเภทหนังนั้นให้พวกเขาเป็นสืบสวนสอบสวนเป็นแอคชั่นเป็นดราม่าก็พยายามจะนำเสนอให้เห็นว่าซีนเนี้ยเป็นตัวแทนของหนังที่คุณจะได้ดูตัวแทนของซีรีส์ที่จะได้ดูนี่คือความฉลาดนะครับในการทำเรื่องของ personalized thumbnail เขาบอกว่าภายหลังจากการใช้ Data แล้วก็อัลกอริทึมอย่างจริงจังนะครับอ้างอิงนะครับจาก UK Customer Experience Excellence Ranking ในปี 2015 ครับนะครับคือ ranking ของเรื่องของประสบการณ์นะของผู้ใช้เนี่ยว่ามันเป็นยังไงเนี่ยก็ได้รับคะแนนนะครับดีขึ้นจากปี 2013 เนี่ยเขาได้ 7.19 ปี 2015 เนี่ยได้ 8.09 ทั้งที่จริงๆลักษณะคอนเทนต์ก็คล้ายๆเดิมนะ Original Content เหมือนเดิมหรือว่าอาจจะไปเซ็น Contact ลายเส้นมาเหมือนเดิมแต่
เรื่องของ personalize มันดีขึ้นมันตรงกับความต้องการมากขึ้นนะครับฉะนั้นนี่คือหัวใจสำคัญข้อที่1ครับที่ทำให้ subscription model ของ Netflix เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของ customer centric ข้อที่2ครับกลยุทธ์ที่ทำให้ประสบความสำเร็จครับคือการตั้งราคาครับคุณต้องหากลไกในการตั้งราคาที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณให้เจอเขาบอกว่ามีกลไกหรือกลยุทธ์ในการตั้งราคา3รูปแบบที่ส่วนใหญ่ได้รับความนิยมนะครับแบบที่1คือ plus pricing นะครับก็คือคิดจากตัวเราเลยล้วนๆเลยก็คือการคำนวณราคาด้วยการคิดต้นทุนก็ต้นทุน2แบบนะครับคือต้นทุนแบบ fix นะครับกับ variable cost นะครับก็คือต้นทุนผันแปรที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสิ่งที่คุณจะลงทุนเพิ่มหรืออะไรต่างๆนะครับเอา2อย่างนี้รวมกันนี่คือต้นทุนขนาดใหญ่แล้วก็บวกด้วย margin ที่คุณต้องการเช่นคุณต้องการ margin ประมาณ 20% ต้องการ 30% 40% ก็ว่ากันไปนะครับข้อดีของกระบวนการนี้ครับก็คือว่ามันไม่ซับซ้อนแล้วก็เหมาะสำหรับธุรกิจเริ่มต้นแล้วก็คุณก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าไอ้ราคาเนี้ยมันสามารถทำให้คุณควบคุมคอสนะครับของคุณได้จริงสามารถที่จะมีผลกำไรได้ในระยะเวลาที่เหมาะสมแต่ข้อเสียก็คือว่าจริงๆราคาเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่มูลค่าที่แท้จริงของสินค้าครับเพราะว่ามันไม่ได้อ้างอิงจากความยินดีที่จะจ่ายหรือว่าคำว่า willingness to pay ของลูกค้าคือต้องบอกว่าสินค้าหรือบริการบางประเภทเนี่ยมันมี value สูงกว่าแค่ต้นทุนเรื่องราคานั่นเองฮะอย่างเช่นสินค้าที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับจริงๆต้นทุนมันอาจจะไม่สูงมากเพราะมันอาจจะไม่ได้มีโรงงานมีเครื่องจักรแต่มันมี value ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราใช้โมเดล plus pricing แบบเนี้ยมูลค่าของสินค้าของเราเองที่ตั้งมันอาจจะไม่ได้สูงแต่คนมองเข้ามาสูงมากบางครั้งราคาอาจจะต่ำเกินไปนะครับถูกเกินไปกว่าราคาจริงที่จริงๆลูกค้าเขาพร้อมจ่ายอยู่แล้วนะคิดแพงกว่านี้เขาก็ยินดีที่จะจ่ายแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องไปประเมินกันว่าwillingness to pay ของลูกค้ามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเราไปดูของเจ้าใหญ่ๆอย่างพวก Netflix Spotify หรือว่าฝั่ง YouTube Premium เองนะครับหรือหลายๆเจ้าเองNew York Times เนี่ยเขาจะมีวิธีการตั้งราคาที่ผมว่าก็ไม่แน่ใจว่าใช้วิธีนี้อย่างเดียวหรือเปล่าอาจจะ plus วิธีการอื่นๆด้วยนะครับข้อที่2ครับถ้าเกิดไม่ดูที่ต้นทุนของคุณเองแล้วจริงๆวิธีการนี้เป็นวิธีการที่เหมาะนะครับกับสำหรับคนที่เข้ามาตลาดทีหลังเขาผมว่าอันนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะถ้าเกิดว่าจะเข้ามาทีหลังเขาก็คือเรื่องของ competitor based pricing นะครับก็คือดูเลยว่าคู่แข่งคุณนะครับที่มีธุรกิจหรือบริการคล้ายกันเนี่ยเขาตั้งประมาณเท่าไหร่นะคุณก็อาจจะตั้งก็มี3แบบนะเท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่าอะไรแบบนี้นะครับข้อดีของวิธีการนี้ก็คือมันค่อนข้างปลอดภัยนะครับเพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าธุรกิจของคุณมันอยู่ประมาณแรงไหนเนาะเลเวลอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็เหมือนมีคู่เทียบได้แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาสามารถที่จะเทียบแล้วก็ตัดสินใจได้ในมุมของเขานะครับแต่ว่าข้อเสียนะครับมันก็มีอยู่นะครับก็เช่นเดียวกับการตั้งราคาด้วยวิธีแรกคือการตั้งราคาเหมือนคู่แข่งเนี่ยมาสะท้อนว่าคุณไม่รู้ value ของตัวเองหรือไม่สามารถดึง value ของสินค้าคุณออกมาได้ทั้งที่จริงๆแล้วสินค้าของคุณเนี่ยอาจจะมี value มากกว่าก็ได้ลูกค้าอาจจะยินดีจ่ายมากกว่าคู่แข่งของคุณนะครับ 2-3 เท่าก็ได้หรือลูกค้าคุณอาจจะคนละกลุ่มก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นหากใช้วิธีนี้ต้องศึกษาอย่างมั่นใจว่าสินค้าของคุณอยู่ในระดับใดเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นแล้วก็เลือกตั้งราคาให้เหมาะสมข้อที่3ครับเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะในแง่ของการตั้งจากต้นทุนของคุณเองจากคู่แข่งอันนี้มาดูตรงนี้เลยว่า value based pricing นะครับศึกษา willingness to pay แล้วก็ ability to pay ของ customer ให้ดีที่สุดนะครับก็คือดูจาก customer data ว่าลูกค้าของเราให้ value กับสินค้าของเราแค่ไหนเขาพร้อมจ่ายแค่ไหนข้อดีก็คือว่าราคาสินค้าของคุณเนี่ยจะใกล้เคียงหรือตรงกับ value ที่แท้จริงมากที่สุดแล้วก็มันยังทำให้เกิดแรงจูงใจครับให้บริษัทเนี่ยหมั่นพัฒนาสินค้าแล้วก็บริการเพื่อ value ที่สูงยิ่งขึ้นเสมอนะครับแต่ข้อเสียก็แน่นอนครับมันใช้เวลานะครับ data ต่างๆกว่าจะหาเจอกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าจะหาเจอมันใช้เวลาแล้วก็ใช้ process มากกว่าการตั้งราคารูปแบบอื่นๆฉะนั้นองค์กรที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีความพร้อมทั้งบุคลากรความรู้เพื่อมาทำสิ่งนี้โดยเฉพาะซึ่งไอ้บุคลากรและความรู้นั่นแหละครับมันก็คือต้นทุนนะฮะที่ต้องเพิ่มเข้ามามี3วิธีการครับไม่มีวิธีการไหนผิดหรือวิธีการไหนถูกนะฮะก็อยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณคิดว่าวิธีการแบบไหนเหมาะสมที่สุดนะครับมีตัวอย่างครับที่สำหรับบางบริษัทนะครับบางแบรนด์เนี่ยที่เขาตั้งราคาผิดฮะแล้วก็ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือกรณีศึกษา Movie Pass ครับ Movie Pass เนี่ยคือการให้บริการดูหนังแบบ Unlimited ที่โรงภาพยนตร์นะครับ
ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนเหมาจ่ายลูกค้าก็ subscription นะครับสมัครสมาชิกไปแล้วคุณก็แลกกับ pass การดูหนังกี่เรื่องก็ได้ในโรงภาพยนตร์ที่เขาเป็นพันธมิตรด้วยที่เขากำหนดมาแล้วนะครับรายได้ของ Movie Pass เนี่ยมาจากส่วนต่างนะครับระหว่างก็คือค่าสมาชิกต่อเดือนนะครับกับการใช้งานจริงของลูกค้าก็คิดง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าเราจ่ายค่าสมาชิกสมมุติเดือนนึง500 บาทสมมุตินะครับ500 บาทนะครับแต่ว่าเราไปใช้จริงเนี่ยดูไม่ถึงนะครับต่อใบเนี่ยดูไม่ถึงส่วนที่น้อยกว่าเนี่ยค่าสมาชิกก็จะเป็นกำไรของบริษัทฟังดูก็รู้สึกมีความแปลกๆคล้ายๆการกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นนะฮะเริ่มมีความแปลกๆอยู่ไหมฮะอย่างนี้ฮะราคาที่ Movie Pass ตั้งต่อเดือนเนี่ยคือประมาณ15 เหรียญหรือประมาณ450 บาทนะครับแต่เมื่อเริ่มให้บริการจริงครับปรากฏว่าคนที่สมัครเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 30-70 เหรียญต่อเดือนนะครับก็คือใช้เกินถึง2-3 เท่าเลยคือดูหนังเยอะกว่าที่เขาคาดว่าคนจะมาดูนะครับเทียบเท่าได้กับการดูหนัง 3-5 เรื่องบางคนเนี่ยดูเป็น10 เรื่องเลยมันคุ้มนี่ถูกไหมฮะแต่กลายเป็นว่าเพราะว่าโมเดลธุรกิจการตั้งราคาเขามาจากเรื่องของการใช้งานจริงลบด้วยค่าสมาชิกเนี่ยถึงจะเป็นกำไรเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าจะเริ่มบิดเบี้ยวแล้วจะเห็นเลยครับว่าการตั้งราคาแบบ membership fee แบบนี้เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากในการไปรอดของธุรกิจ subscription ใน Movie Pass เนี่ยคือเขาประเมินการใช้งานลูกค้าต่ำเกินไปนั่นเองครับก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมรายรับกับมูลค่าการใช้งานของลูกค้าได้ก็ผลลัพธ์ก็ออกมานะครับหลายคนคงเดาได้ถ้าคิดแบบนี้เป็นผมก็ดูหนังเยอะนะฮะเพราะว่ามันคุ้มกว่าเมื่อเกิดปัญหาทางด้านการเงินครับ Movie Pass ก็เริ่มสร้างข้อจำกัดแล้วซึ่งอันนี้คือไม่ดีกับ customer แน่นอนนะเช่นเรื่องของการใช้ pass แบบจำกัดจำนวนหรือประเภทหนังที่สามารถดูได้หรือว่าจริงๆทางเจ้าของโรงหนังเนี่ยเขาก็เริ่มไม่พอใจเนาะเพราะเจ้าของที่โรงหนังที่เขาเป็นพันธมิตรเขารู้สึกไม่คุ้มเนี่ยเขาก็ปฏิเสธการรับ pass นั้นไปเลยนะครับอันนี้ทำให้คนผมว่าผู้บริโภคก็รู้สึกว่าก็ฉันจ่ายไปแล้วนี่ทำไมมันกลายเป็นแย่ลงยิ่งไปกว่านั้นครับมันมีคนที่เห็น value นี้ฮะโรงหนังยักษ์ใหญ่ของอเมริกาเช่น AMC หรือ Cinemark ก็เริ่มสร้าง subscription model ของตัวเองก็เรียนแบบมาเลยครับใช้โมเดลแบบ Movie Pass เลยเช่น AMC มีข้อเสนอครับ20 เหรียญต่อเดือนสามารถดูหนังได้สูงสุด3 เรื่องต่อสัปดาห์และไม่สามารถนำพาสที่ไม่ได้ใช้ในสัปดาห์ก่อนหน้านั้นมาใช้งานข้ามสัปดาห์ได้ลงดีเทลกว่านะฮะ1แพงกว่าจาก15 เหรียญเป็น20 เหรียญ2ไม่ใช่เหมารายเดือนดูเท่าไหร่ก็ได้อันลิมิตแต่จำกัดเป็นรายสัปดาห์ว่าดูได้สูงสุดแค่3 เรื่องนั่นหมายความว่าถ้าคูณเข้าไปว่าเดือนนึงเนี่ยนะครับคุณอาจจะดูแบบเดือนนึงอาจจะมี 4-5 สัปดาห์คุณไปได้12 เรื่องถ้าคุณขยันจริงๆนะแต่ต้องดูอาทิตย์ละ3 เรื่องถ้าสมมติอาทิตย์นี้คุณดูไปแล้วแค่เรื่องเดียวคุณไม่สามารถเอาอีก2 เรื่องที่คุณยังไม่ได้ดูนะมาทบได้ในอีกสัปดาห์ถัดไปมันคือโมเดลมันค่อนข้างที่จะรอบคอบทำให้หลายครั้งเนี่ยก็ทำให้โมเดลนี้ประสบความสำเร็จมากกว่านี่เป็นหัวใจเลยนะครับว่าการตั้งราคาผิดเนี่ยก็อาจจะทำให้โมเดลนี้ไม่ประสบความสำเร็จแม้ว่าระบบ subscription model นะครับอาจจะมีไอเดียที่ดีอยู่แล้วน่าสนใจอยู่แล้วแต่สิ่งนี้อาจจะไม่เพียงพอครับถ้าคนทำขาดความเข้าใจในเรื่องการตั้งราคาที่สอดคล้องกับพฤติกรรมลูกค้าอย่างแท้จริงฉะนั้นก่อนที่จะไปข้อ3ครับผมอยากสรุปเช็คลิสต์การตั้งราคา subscription model นะครับสักเล็กน้อยจากกลยุทธ์ทั้ง3 รูปแบบเนาะไม่ว่าจะเป็น plus pricing นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ competitor base หรือว่าเรื่องของ value base เนี่ยคือ1คุณต้องรอบคอบนะครับกับต้นทุนที่แท้จริงของบริษัท2คุณต้องเข้าใจกลยุทธ์การตั้งราคาของคู่แข่ง3หมั่นทบทวนและอัปเดตราคาให้ตรงกับ value ของสินค้าและบริการคือมันแมทช์กันมากที่สุดแล้วก็4ครับสำคัญนะฮะใช้ data ครับอย่าใช้แค่ความรู้สึก4ข้อนี้นะครับถ้าคุณไม่อยากผิดพลาดเนาะเหมือน Movie Pass นะครับไปที่ข้อที่3บ้างครับเราพูดไปแล้วตั้งแต่เรื่องของ customer centric นะครับเราพูดไปแล้วเรื่องของการตั้งราคากลยุทธ์ที่ทำให้ประสบความสำเร็จข้อที่3ครับคือการโฟกัสการให้บริการเป็นอาวุธสำคัญนะครับเพราะยังไงซ้ายที่สุดครับการบริการสำคัญมากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าคือจุดตัดเลยครับที่จะแยกนะฮะของธุรกิจที่บางทีเราพูดตรงๆเราอาจจะมีสินค้าหรือบริการคล้ายๆกันเพราะมันทำให้ลูกค้านั้นเลือกธุรกิจคุณเพราะคุณบริการดีกว่ามีความสัมพันธ์กับแบรนด์ในลักษณะที่คุณหาที่อื่นไม่ได้ดังนั้นครับคุณเองนะครับต้องสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าแบบระยะยาวหรือบางคนใช้คำว่า forever นั่นแหละฮะเพื่อสร้าง recurring revenue ที่ยั่งยืนทำให้เกิดการตลาดแบบปากต่อปากช่วยเพิ่มฐานลูกค้าใหม่ให้ได้หัวใจคือการบริการมากๆอย่าลืมครับเราอยากกินยาวๆถูกไหมฮะเราอยากให้เขาอยู่กับเราแบบยาวๆเพราะฉะนั้นการบริการเลยเป็นหัวใจสำคัญ
มีเช็คลิสต์มาให้ครับ6ข้อที่คนที่ทำธุรกิจ subscription ต้องหมั่นถามตัวเองอยู่เสมอครับข้อที่1ครับเราจะพัฒนาบริการไประหว่างการดำเนินธุรกิจได้อย่างไรต้องห้ามหยุดนิ่งนะครับข้อที่2ครับเราต้องดูเรื่อง journey ครับ customer journey เราจะสามารถพัฒนาบริการตลอด customer journey ของลูกค้าได้อย่างไรนั้นคุณต้องเห็น customer journey ที่ชัดเจนในเซอร์วิสของคุณข้อที่3ครับเราสามารถที่จะนำความคิดเห็นของลูกค้าแต่ละคนมาใช้งานต่อได้อย่างไรผมว่านี่สำคัญยิ่งกว่าสำคัญคือ personal feedback ต้องมี feedback loop ตลอดเวลาถ้าคุณไม่เรียนรู้ลูกค้าไม่อยู่กับเขาก็จะไปที่อื่นนะครับข้อที่4ครับคุณสามารถที่จะนำคอมเพลนต่างๆนะครับข้อตำหนิของลูกค้ามาพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อรักษาการต่ออายุสมาชิกได้อย่างไรก็คือ customer retention คุณต้องเอาข้อตำหนิข้อตินั้นมาพัฒนาให้ได้ข้อที่5ครับจะทำยังไงครับที่คุณจะ decrease passive churn นะหรือว่าจะลดจำนวนการยกเลิกเป็นสมาชิกของลูกค้าแบบไม่ตั้งใจได้อย่างไรคำว่าแบบไม่ตั้งใจมันต่างจากแบบตั้งใจนะครับแบบตั้งใจก็คือเขาอาจจะไม่พอใจเนี่ยเหมือนที่ผมบอกตำหนิและรู้สึกว่ามีที่อื่นดีกว่าอะไรต่างๆแต่แบบไม่ตั้งใจมันคือเป็นเรื่องของโปรเซสบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคเช่นเขาบอกว่าการยกเลิกที่ไม่ตั้งใจส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุมาจากการจ่ายเงินไม่สำเร็จนะฮะคือเรื่องของบัตรเครดิตของลูกค้าอาจจะหมดอายุหรือว่าอะไรระบบการเพย์เมนต์ต่างๆที่ไม่ดีเนี่ยเรื่องนี้ก็สำคัญนะทำให้คนโอ๊ยขี้เกียจละสมัครยากจังเลยเลิกดีกว่าหรือว่าบางทีมันไม่ได้แบบ renewable ให้เราตลอดเวลาเราก็เลิกดีกว่านะครับแล้วก็ข้อที่6ครับเราจะสามารถนะครับสร้างความร่วมมือกับพาร์ทเนอร์ในการแก้ปัญหาการกดยกเลิกการเป็นสมาชิกของลูกค้าได้อย่างไรก็ต่อเนื่องจากกรณีข้อ5เมื่อกี้ครับถ้าสมมุตินะฮะเมื่อกี้ยกตัวอย่างคือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของกรณีบัตรเครดิตหมดอายุเนี่ยเราไม่สามารถต่อได้เพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกับธนาคารนะหรือเจ้าของบัตรเครดิตถ้าเขาไม่ใช่ธนาคารนะเป็นแบงก์อะไรก็ว่ากันไปเจ้าของบัตรเครดิตนั้นๆเนี่ยให้เขาสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ลองคิดภาพครับว่าคุณมีเรื่องของพาร์ทเนอร์อะไรต่างๆที่มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยเลิกคุณแบบไม่ตั้งใจหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้บางทีเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกันข้อต่อมาครับกลยุทธ์ข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่องโฟกัสการให้บริการลูกค้าเป็นอาวุธสำคัญนะครับข้อที่4ครับคือการลดความเสี่ยงเรื่องการยกเลิกสมาชิกอันนี้สำคัญนะเพราะว่าให้เราหาสมาชิกใหม่ได้มากเท่าไหร่ครับคนมาเยอะโอ้โหมากเต็มไปหมดเลยแต่คนที่มีอยู่เนี่ยเขายกเลิกไปตลอดเนี่ยมันเหมือนน้ำที่อยู่ในตุ่มที่มันมีรูครับมันก็ไหลออกไปเรื่อยๆนะครับรายได้ของคุณก็จะไม่สามารถที่จะเพิ่มได้หรือบางครั้งอาจจะลดลงด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นแม้คุณจะสร้างสินค้าที่แข็งแรงใส่ใจ customer centric ตั้งราคาดีแล้วก็บริการยอดเยี่ยมทุกอย่างแล้วแต่การกดยกเลิกสมาชิกของลูกค้าเนี่ยมันยังง่ายอยู่คือ switching cost มันต่ำมากเขาเปลี่ยนได้ง่ายมากเนี่ยก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ยากมากอย่าลืมครับว่าทางเลือกของลูกค้าตอนนี้มันเยอะนะคุณไม่ใช่คนเดียวที่ทำ subscription model นะครับลูกค้าเนี่ย loyalty หลังโควิด -19 นี่พร้อมเปลี่ยนนะครับเพราะเปลี่ยนใหม่ตลอดเวลาโดยเฉพาะคนยุคใหม่เนี่ยเรื่องของ loyalty เนี่ยต่ำลงมากการพักดีต่อแบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้สนใจมากนักเท่าไหร่ละเขาสนใจแค่ว่าแบรนด์นั้นธุรกิจนั้นๆบริการนั้นๆเนี่ยตอบสนองเขาได้มากน้อยแค่ไหนดังนั้นครับคนทำธุรกิจต้องหมั่นตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับพฤติกรรมการยกเลิกสมาชิกของลูกค้าแล้วก็นำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมาแก้ไขปัญหานะครับมีเช็คลิสต์เช่นเดียวกันครับ6ข้อนะครับเพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับข้อที่1ครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับคุณต้องไปเช็คตัวเลขเลยว่ามีลูกค้ากดยกเลิกสมาชิกจำนวนเท่าไหร่นะครับอาจจะกำหนดมาเป็นรายไตรมาสนะครับหรือรายเดือนก็ได้แล้วรีบเก็บข้อมูลยกเลิกเพื่อนำสถิตินั้นมาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อแก้ไขนะครับข้อที่2ครับเมื่อคุณรู้แล้วนะครับว่ามันมีคนประมาณเท่าไหร่คุณต้องหาให้เจอครับว่าการกดยกเลิกสมาชิกเนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรนะครับแล้วก็เป็นไปในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับมันมีกี่ type นะครับต้องฟีดแบ็กชัดๆนะครับว่าทำไมคุณถึงยกเลิกหลายเจ้าที่ผมเห็นผมเคยยกเลิกหลายเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการคือเหมือนกับexit นะเหมือนเป็น exit interview ว่าทำไมถึงยกเลิกก็เป็นวิธีการหนึ่งเป็นต้นเหมือนกันนะครับข้อที่3ครับมีส่วนใดนะครับในการให้บริการที่ทำให้ลูกค้ากดยกเลิกการเป็นสมาชิกมากที่สุดก็ต่อเนื่องจากข้อที่2ครับคือตรงไหนนะครับที่เป็นสิ่งที่เขาแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วทำให้เราอยากยกเลิกมากที่สุดคุณต้องหาให้เจอเพื่อแก้ไขให้เจอนั่นเองนะครับข้อที่4ครับช่วงระยะเวลาที่ลูกค้ากดยกเลิกการเป็นสมาชิกเนี่ยห่างจากตอนที่เขาสมัครสมาชิกแค่ไหนคือถ้าเกิดมันสั้นมากเนี่ยมันก็บ่งบอกอะไรบางอย่างนะว่าแสดงว่าคุณอาจจะเหมือนกับไม่สามารถดึงดูดความสนใจในช่วงแรกได้พอหรือถ้าเกิดยาวๆแล้วเขายกเลิกก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเขาอยู่กับเรานานๆเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเพราะอะไร
ข้อที่5ครับสาเหตุที่ลูกค้ากดยกเลิกสมาชิกเนี่ยเป็นเพราะได้รับข่าวสารจากแบรนด์ของคุณมากเกินไปหรือไม่คือต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยเรายัดเยียดนะครับมากเกินไปมันก็อาจจะเกิดสิ่งนี้ก็ได้คือ overwhelm มากเกินหลายครั้งเนี่ยสมมติระบบการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆจากสื่อต่างๆมันยัดเยียดเกินไปคนก็อาจจะใช้คำง่ายๆก็คือรำคาญก็มีเหมือนกันนะครับก็ต้องดูให้ชัดด้วยแล้วข้อสุดท้ายครับข้อที่6ลูกค้ายกเลิกการใช้สินค้าหรือบริการกลางทางหรือว่าหลังจากใช้งานเสร็จนะครับคือบางคนเนี่ยมันอยู่ตรง half way เลยแล้วยกเลิกเลยแสดงว่าเขาไม่ไหวจริงๆนะครับหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาใช้งานพอแล้วคือต้องบอกบางคนมันก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ตลอดเวลาถูกไหมฮะก็อาจจะยกเลิกได้นี่คือ6เช็คลิสต์ครับที่คุณต้องตรวจสอบบ่อยๆนะครับเป็นการอุดรูรั่วลองนึกภาพตุ่มที่มีรูรั่วครับทำดีแค่ไหนถ้าเกิดเราไม่ตรวจสอบตรงนี้ดีๆเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับนี่คือทั้งหมดครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังผมไม่แน่ใจว่าโมเดลธุรกิจของทุกท่านมีการทำ subscription model มากน้อยแค่ไหนแต่เท่าที่ทราบตอนนี้รู้สึกว่ามีหลายคนนะครับทำธุรกิจแบบนี้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะธุรกิจแบบ B2B นะเท่าที่ผมเห็นเพราะว่าบริษัทจำนวนมากตอนนี้สนใจเรื่องการ outsourcing มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสรุปสั้นๆอีกสักครั้งหนึ่งครับว่า4กลยุทธ์ในการสร้าง subscription model ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับข้อที่1ครับใส่ใจการทำเรื่องของ customer centric ข้อที่2หากลไกการตั้งราคาที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณให้เจอข้อที่3ครับโฟกัสที่การให้บริการเป็นอาวุธสำคัญข้อที่4ลดความเสี่ยงเรื่องการยกเลิกสมาชิกนี่คือ4กลยุทธ์ทั้งหมดนี้นะครับจากกลยุทธ์ที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจ subscription model นั้นเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับทั้งผู้ให้บริการแล้วก็ผู้ใช้บริการทั้ง2ฝั่งที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็คือถ้าเป็นเรื่องของ service provider ก็คือคนที่พยายามที่คิดโมเดลนี้เนี่ยก็ทำให้เขาคาดการรายได้ได้นะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมั่นคงด้วยนะฮะอีกในส่วนของผู้ใช้บริการ subscription model เนี่ยนะครับนอกจากเรื่องราคาที่เราสามารถวางแผนให้กับตัวเองได้แล้วนะครับเรายังสามารถได้รับความสะดวกสบายอื่นๆมากยิ่งขึ้นด้วยโดยเฉพาะถ้าเป็นลักษณะแบบ B2B ที่ผมกล่าวไปแล้วคือธุรกิจกับชนกับธุรกิจเนี่ยมันจะมี benefit อื่นๆที่ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะ SME เพราะว่า SME เนี่ยเราต้องควบคุมค่าใช้จ่ายเนาะหรือว่าเรื่องของบริการ infrastructure ต่างๆที่ว่ากันตามตรงคุณเองก็อาจจะไม่ถนัดนะครับหรือว่าอาจจะอยากได้ตัวช่วยเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ IT อุปกรณ์ซอฟต์แวร์หรือเซอร์วิสต่างๆเองโดยปัจจุบันนี้นะครับ HP หรือว่าบริษัทที่หลายท่านรู้จักกันเป็นอยู่ดีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์แล็ปท็อปปรินเตอร์หรือซอฟต์แวร์ต่างๆเขาก็ได้มีการทำ subscription model นะครับก็คือการให้บริการสำหรับบริษัทเนี่ยที่คุณสามารถที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายได้จัดการกระแสเงินสดได้ดีอันที่2คือก็สามารถทำให้บริษัทที่ต้องการ lean นะคำนี้หลายคนพูดเยอะมากหลังโควิด -19 ต้อง lean ก็สามารถที่จะช่วยทำให้คุณองค์กรคุณ lean มากขึ้นเนาะเพราะคุณไม่ต้องไปเรื่องของจ้างคนอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อันดับที่3นะครับก็คือสามารถทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องมาปวดหัวหรือว่ายุ่งยากเรื่องของ IT infrastructure ต่างๆคุณก็มุ่งไปแต่เรื่องของการพัฒนาส่วนที่เป็น core value ของบริษัทของคุณเลยนะครับมีอะไรบ้างผมขออนุญาตลองเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของ HP subscription เพราะว่าก็น่าสนใจดีมันคือโปรแกรมเช่าซื้อหรือว่าเช่าใช้อุปกรณ์ IT ของ HP ซึ่งหลายท่านรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจก็คือครอบคลุมทั้งสินค้าของเขาหรือเซอร์วิสของเขานะครับทั้งแล็ปท็อปปรินเตอร์ไปจนถึงแพ็กเกจซอฟต์แวร์ต่างๆสำหรับข้อดีของ HP subscription นะครับมีตั้งแต่ข้อที่1ครับคุณจ่ายเงินน้อยกว่าในครั้งแรกนะฮะเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องใหญ่ๆทีเดียวโอ้โหหลายเครื่องนะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เนาะข้อที่2ก็คือเรื่องของโปรแกรมและอุปกรณ์อัปเดตตลอดเวลาครับปัจจุบันนี้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมัน IoT อยู่บนคลาวด์คุณต้องอัปเดตนะครับถ้าไม่อัปเดตเนี่ยบางทีคุณใช้งานไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับมันก็จะช่วยอัปเดตได้ตลอดข้อที่3ครับจะลดหรือเพิ่มขนาดได้ง่ายไม่มีต้นทุนจมนะครับคุณก็ทำได้ยืดหยุ่นคือมี resilience มีความ flexibility สูงมากกว่านะครับข้อต่อมาครับก็คือช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมค่าใช้จ่ายซึ่งนี้ผมกล่าวไปแล้วเนาะเรื่องการจัดการกระแสเงินสดซึ่งเป็นหัวใจที่สุดเลยของธุรกิจหลังจากนี้นะครับแล้วข้อสุดท้ายล่ะครับคือเขามีวิธีการให้บริการที่ตรงกับความต้องการของธุรกิจของคุณเลยนะครับสามารถเลือกแพ็กเกจที่เหมาะเลยคุณเป็นแบบนี้คุณเล็กคุณใหญ่คุณกลางหรือตรงไหนเนี่ยเขาสามารถ personalize แพ็กเกจให้คุณได้นะครับ
ก็เหมือนอย่าง HP Subscription นะครับหรือบริการเช่าซื้อเช่าใช้อุปกรณ์ IT รายเดือนน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ SME แล้วก็สตาร์ทอัพที่กำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะลงทุนกับอุปกรณ์ IT ครับนี่คือทั้งหมดนะครับของ Subscription Model นะครับทำไมโมเดลนี้จึงเป็นโมเดลที่น่าสนใจแล้วก็เป็นโมเดลที่น่าจะเป็นอนาคตหนึ่งของหลายๆบริษัทนะครับท่านไหนที่ลองฟังแล้วมีฟีดแบ็กอย่างไรลองเอาไปใช้หรือยังไม่ได้ใช้เองก็ตามทีก็ลองฟีดแบ็กกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ And that's the secret sauce. ถ้าคุณชื่นชอบ The Secret Sauce เอพิโซดนี้นะครับก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆคุณต่อด้วยนะครับและคุณยังสามารถติดตาม The Secret Sauce ได้ใน Spotify, SoundCloud, Apple Podcast, Podbean, Joox, YouTube และ Podcast Player ที่คุณใช้อยู่นะครับและอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage The Secret Sauce เข้ามาติชมเข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ